เรื่องราวของรถมือสองที่ถูกซื้อมาใช้ในบริษัทแห่งหนึ่งก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่เจ้าของบริษัทต้องเอารถคันนี้มาใช้และรถมือสองคันนี้เองที่ทำให้เขาและครอบครัวต้องพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆกลางถนนจนเกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอดกับเรื่องที่มีชื่อว่ามือสองจองเวรนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโจ้เปิดธุรกิจเกี่ยวกับการขายสินค้าอยู่ในจังหวัดชลบุรีทำให้ในบริษัทเขาจะมีเซลล์หลายคนเพื่อจะต้องไปเสนอสินค้าให้กับลูกค้าและลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดด้วยความที่ต้องเดินทางไกลเลยต้องใช้รถยนต์ซึ่งบริษัทคุณโจ้ตอนนั้นก็มีรถยนต์ไม่พอใช้คุณโจ้เลยคุยกับหัวหน้าช่างคนหนึ่งชื่อว่าช่างชัยเพื่อบอกให้ช่างชัยช่วยไปดูรถมือสองให้หน่อยจะได้เอามาให้เซลล์ขับไปหาลูกค้าได้สะดวกพอลุงชัยรับเรื่องเวลาก็ผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์ช่างชัยก็โทรมาหาคุณโจ้แล้วก็พูดกับคุณโจ้ว่าเฮียครับผมไปเจอรถอยู่เต็นท์หนึ่งในกรุงเทพเป็นรถยุโรปเจ้าของรถไม่ค่อยได้ขับเลขไมล์แค่ 4-5 พันเองซึ่งพอได้ยินราคาจากช่างชัยเขาก็รู้สึกว่ารถคันนี้ค่อนข้างถูกเลยตัดสินใจให้ช่างชัยประสานงานกับจัดซื้อเพื่อซื้อรถคันนี้มาได้เลยหลังจากนั้นทางจัดซื้อก็ติดต่อจนได้รถคันนี้มาใช้ในบริษัทสภาพรถค่อนข้างใหม่มากระหว่างนั้นเซลล์ก็ใช้รถคันนี้ขับไปหาลูกค้าตามปกติส่วนคุณโจเองก็มีรถส่วนตัวใช้อยู่แล้วทำให้เขาไม่ได้ยุ่งกับรถคันนี้จนเวลาผ่านไปประมาณ3 เดือนมีอยู่วันหนึ่งช่วงนั้นเป็นเดือนตุลาคมเพื่อนของคุณโจโทรมาเชิญให้เขาไปร่วมงานแต่งในจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่คุณโจสนิทมากๆก่อนจะเดินทาง1 วันรถส่วนตัวของคุณโจที่เขาใช้อยู่เป็นประจำเกิดพังขึ้นมาคุณโจเลยคุยกับแฟนว่าจะเอายังไงกันดีเพราะถ้าซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ทันพรุ่งนี้แน่ๆและในตอนนั้นคุณโจก็คิดอะไรได้บางอย่างเขานึกถึงรถมือสองของบริษัทเลยตั้งใจว่าจะเอารถคันนั้นมาใช้ก่อนเพราะช่วงนั้นทางเซลล์ก็ไม่ค่อยมีงานออกไปหาลูกค้าพอดีพอตกลงได้แบบนั้นคุณโจก็เข้าไปเอารถจากบริษัทมาจอดไว้ที่บ้านเตรียมที่จะเดินทางไปในช่วงพรุ่งนี้เช้าเพราะเขาเองก็ไม่ค่อยชินเส้นทางปกติจะไปต่างจังหวัดทีไรก็มักจะให้พนักงานเป็นคนขับให้ตลอดพอถึงเช้าวันเดินทางปรากฏว่าคุณโจติดงานเช้ากว่าจะได้ออกอีกทีก็เกือบบ่าย3 โมงในตอนที่เขาเดินทางก็เป็นช่วงฤดูฝนด้วยในรถของคุณโจจะมีภรรยาของเขานั่งด้านหน้ากับลูกชาย1 คนและด้านหลังก็จะมีลูกคนเล็กที่นั่งอยู่บนคาร์ซีทอีกคนนึงส่วนตัวคุณโจจะเป็นคนขับรถพอออกมาจากชลบุรีจนมาถึงโคราชแถวๆปากช่องข้างทางก็มีคนงานกำลังทำถนนอยู่หลายคนทำให้รถค่อนข้างติดมากๆเวลาผ่านไปจนเกือบ4 ทุ่มรถของคุณโจก็ยังขยับไปไม่ถึงไหนเขากลัวว่าถ้าเป็นแบบนี้คงจะไปงานแต่งเพื่อนไม่ทันช่วงเช้าแน่ๆเลยตัดสินใจโทรหาช่างชัยเพราะว่าช่างชัยเป็นคนจังหวัดโคราชน่าจะชินเส้นทางแถวนี้ดีพอช่างชัยรับสายเขาก็บอกคุณโจว่าเลยจุดที่คุณโจขับมาประมาณ5 กิโลจะมีทางแยกด้านหน้าขวามือไปบุรีรัมย์ทางซ้ายมือไปชัยภูมิและเขาก็บอกให้เลี้ยวซ้ายไปทางชัยภูมิเพราะเส้นทางนั้นรถจะไม่ติดแล้วค่อยลัดไปทางหนองบัวลำพูคุณโจเลยตัดสินใจขับรถไปตามเส้นทางที่ช่างชัยบอกพอขับไปถึงจังหวัดชัยภูมิตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่าไปเส้นทางไหนต่อเลยโทรหาช่างชัยอีกรอบช่างชัยก็บอกว่าถ้าถึงชัยภูมิแล้วให้ขับไปที่อำเภอแก้งค้อพอถึงแก้งค้อก็จะเจอกับแยกไฟแดงให้เลี้ยวขวาและทะลุเข้าไปที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
จากนั้นก็ลัดเข้าไปที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูตรงเส้นทางนั้นได้เลยตอนนี้คุณโจ้เริ่มรู้เส้นทางคร่าวๆและเขาก็ขับไปตามเส้นทางนั้นระหว่างทางก็จะมีฝนตกตลอดเส้นทางบางจุดก็ตกหนักบางจุดก็ตกเบาพอขับมาถึงอำเภอแก้งค้อฝนจากที่ตกเบาๆหยุดกลับตกแรงขึ้นถนนรอบๆก็ค่อนข้างมืดจากที่เขารีบๆก็ต้องขับรถให้ช้าลงและระหว่างทางที่เจอไฟแดงเขาก็เลี้ยวขวาไปเส้นทางลัดตามที่ลุงชัยบอกแต่พอขับมาได้ประมาณ5กิโลปรากฏว่ารอบๆจากที่มีไฟริมถนนเป็นระยะตอนนี้กลับมืดสนิทบ้านคนก็แทบจะไม่มีแค่ทุ่งนาอยู่รอบๆถนนก็เป็นแค่ถนน2เลนที่พอขับสวนกันได้แล้วก็มีหลุมมีบ่อเต็มไปหมดคุณโจ้จะเป็นคนชอบฟังเรื่องผีอยู่แล้วทำให้ตลอดเส้นทางเขาจะเปิดเรื่องผีฟังไปตลอดเส้นทางตอนที่เขาขับแล้วพอขับไปได้สักพักก็เหมือนว่าถนนจะเริ่มดีขึ้นแต่รอบๆก็ยังคงมืดอยู่เส้นทางยังคงเปลี่ยวแฟนของคุณโจ้ที่อุ้มลูกอยู่เหมือนจะเริ่มกลัวกับบรรยากาศรอบๆเธอหันมาบอกคุณโจ้ว่าเธอปิดเรื่องผีได้ไหมรู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้พอคุณโจ้ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบปิดทำให้ตอนนี้ด้านในรถจะมีแค่เสียงฝนเท่านั้นเขาขับไปได้สักพักอยู่ๆแฟนของคุณโจ้ก็มาสะกิดแขนเขาแล้วก็พูดว่าเธอเห็นอะไรไหมแฟนของคุณโจ้พยายามสะกิดให้คุณโจ้มองไปที่ด้านซ้ายของกระจกแต่ด้วยความที่ฝนมันตกหนักและด้านหน้าก็มีหลุมเกือบตลอดทางเขาเลยไม่ได้สนใจแล้วก็บอกแฟนเขาไปว่าเธอเห็นอะไรก็อยากทักได้ไหมตอนกลางคืนโบราณเขาถือฟังเรื่องผีบ่อยๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเขาพยายามพูดติดตลกไปแต่แฟนของเขาก็กลับเงียบเธอไม่ได้พูดอะไรตอบกลับคุณโจ้ก็หันไปมองด้านหน้ารถต่อและตอนนั้นในความมืดเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างด้านหน้าถนนพอเขาขับไปใกล้ๆก็เห็นว่ามียายแก่ๆคนหนึ่งกำลังปั่นจักรยานอยู่ข้างถนนแล้วก็มีเด็กผู้ชายประมาณ4 ขวบซ้อนท้ายยิ่งรถใกล้ขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งเห็นจักรยานคันนั้นได้ชัดเจนขึ้นลักษณะคุณยายคนนั้นสวมหมวกไหมพรมและสวมผ้าถุงสีดำเสื้อก็เป็นเสื้อสีดำแขนยาวคุณโจก็คิดในใจฝนตกหนักขนาดนี้ทำไมยังจะพาหลานมาปั่นจักรยานดึกๆดื่นๆแต่ดูแล้วยายน่าจะรีบปั่นกลับบ้านเขาเลยไม่ได้สนใจอะไรก่อนจะขับรถเลยจักรยานคันนั้นไปพอขับไปอีกสักพักแฟนคุณโจก็มาสะกิดแขนเขาอีกคุณโจเริ่มรำคาญเขาหันไปบอกแฟนว่าเธอจะสะกิดอะไรนักหนาเราขับรถอยู่นะทางก็ไม่ค่อยจะชินเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุหรอกแต่แฟนเขาตอนนี้ก็ทำสีหน้ากลัวแล้วก็พูดว่าเธอเห็นไหมพอคุณโจ้ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไปมองที่ด้านซ้ายของรถปรากฏว่าตอนนี้เขาเห็นยายกับหลานคนเดิมกำลังปั่นจักรยานอยู่ด้านหน้าเขาคุณโจ้ถึงกับขนลุกไปทั้งตัวเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งขับผ่านมาเป็นไปไม่ได้แน่ๆที่ยายจะขับเลยหน้าเขาพยายามตั้งสติแล้วก็ขับรถไปต่อด้วยความที่ฝนตกค่อนข้างหนักคุณโจ้เลยขับความเร็วแค่70-75ไม่กล้าขับเร็วไปกว่านี้เพราะหลุมก็ค่อนข้างเยอะแล้วเวลาผ่านไปไม่ถึง5 นาทีเขาก็เจอยายกับหลานกำลังปั่นจักรยานอยู่อีกเป็นครั้งที่3คุณโจ้พยายามไม่มองจนเจออีกครั้งที่4และครั้งที่5ใจของเขาเริ่มหล่นไปอยู่ตะตุ่มเพราะจากที่เขาฟังเรื่องผีมาหลายๆเรื่องก็มีเรื่องแบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันพอเขาขับผ่านไปอีก5 นาทีรอบนี้แฟนของคุณโจ้สะกิดเขาแรงมากเธอกอดลูกชายที่นั่งอยู่ข้างหน้าแน่นแล้วก็พูดกับคุณโจ้ว่าเธอแล้วจู่ๆเธอก็กรีดร้องออกมาเสียงดังพร้อมกับบอกคุณโจ้ว่าเธอไปเร็วคุณโจ้เองก็ตกใจว่าแฟนของเขาเป็นอะไรแต่แฟนเขาก็ไม่พูดเธอพูดอยู่คำเดียวว่าเธอรีบไป
คุณโจเลยบอกว่าเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยลูกคนเล็กที่นั่งอยู่ข้างหลังได้ยินเสียงแม่กรีดร้องก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้งอแงตอนนี้ในรถมีทั้งเสียงเด็กและเสียงของแฟนคุณโจกำลังร้องไห้อยู่พอเขาหันไปมองก็เห็นแฟนเขาตัวสั่นนั่งกอดลูกชายอยู่แบบนั้นไม่ยอมเงยหน้าไปมองข้างหน้าพูดแต่คำว่าขับไปเร็วๆรีบขับไปเร็วๆแต่คุณโจเองก็ขับเร็วไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะเขารู้อยู่ว่าถ้าขับเร็วกว่านี้มันอันตรายแน่ๆหลังจากที่แฟนคุณโจพูดจบอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งรถจักรยานดังขึ้นตอนนั้นคุณโจตกใจมากจากตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ของเขาแต่พอเขาหยิบมือถือขึ้นมาดูปรากฏว่าไม่ใช่และเสียงกระดิ่งรถจักรยานก็ยังคงดังขึ้นอยู่แบบนั้นคุณโจ้พยายามมองหาต้นเหตุของเสียงเขามองกระจกทั้งซ้ายและขวาก็ไม่เจออะไรแต่เสียงกระดิ่งก็ยังไม่หยุดตอนนั้นแฟนคุณโจ้เหมือนว่าเธอจะไม่สนใจอะไรแล้วเธอก้มหัวกอดลูกชายตัวสั่นไม่ยอมหันไปมองข้างหน้าแล้วเสียงกระดิ่งก็เงียบหายไปคุณโจ้พยายามตั้งสติแล้วก็ขับรถต่อแล้วในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเสียงเหมือนคนขยับกระจกรถขึ้นคุณโจ้รีบหันไปดูทางกระจกซ้ายเขาถึงกับช็อกเขาเห็นเป็นคุณยายแก่ๆชุดดำคนก่อนหน้านี้เอาหน้ามาแนบกระจกแล้วก็แลบลิ้นมาติดกับกระจกพร้อมกับดันกระจกขึ้นลงไปมาทำให้กระจกรถขยับตามลิ้นของยายในขณะที่ยายยังคงปั่นจักรยานอยู่พอยายเห็นว่าคุณโจ้มองแกก็ค่อยๆฉีกยิ้มให้เขาตกใจมากด้วยความที่ก่อนหน้านี้เขาขับรถเกียร์กระปุกแต่ตอนนี้เขากำลังขับรถเกียร์ออโต้อยู่เขาไม่ทันได้คิดเลยผลักกระปุกเกียร์ไปด้านหน้าจนรถถูกเบรกกระทันหันล้อรถได้ถูกลากมาจนรถหยุดนิ่งแล้วยายก็ปั่นจักรยานเลยหน้ารถของคุณโจ้ไปพร้อมกับเสียงกระดิ่งจักรยานจากนั้นยายก็ปั่นหายไปในความมืดคุณโจ้ตกใจมากเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นมันคืออะไรเขาพยายามรวบรวมสติแล้วก็ขับรถให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาเองก็กลัวแล้วก็เป็นห่วงลูกกับแฟนที่นั่งมาด้วยและตั้งแต่เกิดมาเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนพอขับไปสักพักไม่ถึง5 นาทีเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งจักรยานดังขึ้นอีกครั้งและเหมือนเดิมเสียงกระดิ่งดังมาพร้อมกับกระจกที่ถูกขยับรอบนี้เขากลัวมากใจเขาสั่นไปหมดเขาค่อยๆหันไปมองและเขาก็เห็นยายคนเดิมเอาหน้ามาแนบกระจกแล้วก็ยิ้มให้รอบนี้เขาถึงกับสติหลุดรีบเหยียบคันเร่งให้เร็วที่สุดจนเขาไม่ทันได้สังเกตว่าด้านหน้าเป็นทางโค้งหักศอกเขาบังคับรถไม่อยู่จนรถเสียหลักพุ่งชนกับกำแพงในความชุลมุนตอนนั้นเขาจำได้แค่ว่าแอร์แบ็กกระแทกใส่หน้าอกของเขาแล้วพอรถคว่ำเขาก็ยังคงตั้งสติได้รีบหันไปดูลูกกับแฟนเห็นว่าแฟนกับลูกของเขาได้ไปกระแทกกับคอนโซลหน้าเขาพยายามจะลุกขึ้นไปช่วยแต่เขาเองก็จุกจนไม่สามารถลุกออกไปได้แฟนคุณโจ้เหมือนจะยังมีสติเธอค่อยๆหันไปหาคุณโจ้แล้วก็ถามเขาว่าเธอเป็นอะไรไหมแล้วเธอก็รีบหันไปหาลูกพร้อมกับพูดว่าลูกเราเป็นอะไรไหมในตอนนั้นเองก็มีพระรูปหนึ่งวิ่งเข้ามาดูแล้วก็ตะโกนว่ารถชนกำแพงวัดหลวงพี่รีบเข้ามาเปิดประตูพร้อมกับพยุงคุณโจ้ให้ออกมาจากรถแล้วก็อุ้มลูกของคุณโจ้ออกมาก่อนจะมีชาวบ้านคนอื่นๆได้ยินเสียงแล้วก็เข้ามาช่วยประคองแฟนของคุณโจ้เข้าไปพักข้างในวัดจากนั้นชาวบ้านก็เอายาดมแล้วก็เอายาหม่องให้พวกเขาเพื่อให้พวกเขาตั้งสติโชคยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากมีแค่รอยฟกช้ำจากการกระแทกนิดหน่อยแล้วเวลาผ่านไปประมาณ20 นาทีก็มีรถกู้ภัยขับมารับพวกเขาและครอบครัวไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปตรวจร่างกายด้วยความที่ลูกชายเขาเองก็ช้ำค่อนข้างเยอะทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องนอนพักอยู่ในโรงพยาบาลไปก่อนส่วนลูกคนเล็กอีกคนก็เกิดอาการปอดติดเชื้อเพราะด้วยความที่เด็กยังเล็กภูมิคุ้มกันไม่ค่อยจะดีพอโดนฝนก็ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายหลังจากนั้น
ตอนเช้าก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาถามอาการของคุณโจ้และตำรวจก็ได้บอกว่ารถของเขาได้ถูกลากไปที่สถานีตำรวจแล้วจากนั้นตำรวจก็สอบปากคำคุณโจ้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนตำรวจถามคุณโจ้ว่าเมื่อคืนได้ดื่มแอลกอฮอล์มาหรือเปล่ามีอาการง่วงแล้วหลับในบ้างไหมแต่คุณโจ้ก็บอกว่าเขาไม่ได้หลับในและก็ไม่ได้ดื่มก่อนขับรถมาด้วยระหว่างที่สอบปากคำอยู่ๆก็มีตำรวจอีกคนเดินเข้ามาในกระดาษเป็นเอกสารที่เหมือนจะเป็นเลขตัวถังของคุณโจ้ตำรวจทั้งสองคนยืนคุยกันอยู่สักพักก่อนที่ตำรวจอีกคนจะเดินมาหาคุณโจ้แล้วก็พูดว่ารถคันนี้เป็นของญาติของคุณหรือเปล่าครับคุณโจ้ก็บอกว่าไม่ใช่ครับรถคันนี้เป็นรถมือสองผมซื้อมาในนามบริษัทแล้วตำรวจก็พูดว่าถ้างั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณติดต่อกับบริษัทประกันของคุณเองก็แล้วกันคุณโจ้ก็งงๆกับอาการของตำรวจแต่ผ่านไปสักพักก็มีประกันของคุณโจ้เข้ามาหาซึ่งบริษัทนี้คุณโจ้ทำประกันให้รถในบริษัททุกคันทางประกันก็ถามคุณโจ้ว่าพี่เอารถคันนี้มาจากที่ไหนครับคุณโจ้เลยบอกว่าไปได้มาจากเต็นท์รถเต็นท์หนึ่งในกรุงเทพแล้วประกันก็บอกเขาว่าพี่ครับรถคันนี้ที่พี่ซื้อต่อมาเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อเดือนที่แล้วคุณโจ้ถึงกับตกใจแล้วก็บอกว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรทำไมไม่เห็นมีใครแจ้งผมซึ่งตอนนั้นคุณโจ้เองก็ไม่ได้ให้ทางฝ่ายจัดซื้อเช็คประวัติรถคันนี้ด้วยเพราะเห็นว่ารถยังใหม่ประกันเล่าให้ฟังว่ารถคันนี้เจ้าของรถคันเก่าคือน้องชายของเจ้าของเต็นท์ที่คุณโจ้ไปซื้อมาเขาใช้รถคันนี้ไปต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยและก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำจนวันเกิดเหตุเขาขับผ่านเส้นทางนี้ประมาณบ่ายสองแล้วเหมือนจะมีคนโทรเข้ามาทำให้เขาไม่ได้ตั้งใจมองทางข้างหน้าก่อนรถจะไปชนกับยายหลานคู่หนึ่งที่ปั่นจักรยานอยู่ข้างทางซึ่งทั้งสองคนก็บาดเจ็บหนักมากจนมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคุณโจ้ถึงกับทำอะไรไม่ถูกเพราะยายหลานที่ประกันพูดถึงเหมือนสิ่งที่เขาเห็นก่อนเกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้คุณโจ้หยิบมือถือโทรไปหาช่างชัยทันทีพร้อมกับต่อว่าช่างชัยทำไมไม่เช็คประวัติรถให้ดีๆว่ารถไปชนอะไรมาบ้างแต่ช่างชัยก็บอกว่าเขาเห็นสภาพรถก็ไม่ได้มีรอยชนอะไรมีแค่ไฟหน้าที่ถูกเปลี่ยนคิดว่ารถไปชนแค่เสาหรืออะไรมาแล้วเต็นท์ก็เปลี่ยนไฟให้ใหม่ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปพ่อของแฟนคุณโจ้ก็ได้โทรมาต่อว่าเขาว่าทำไมพาลูกพาหลานของแกมาเจออะไรแบบนี้แต่พอคุณโจ้เล่าเรื่องทั้งหมดให้แกฟังพ่อตาเลยขอให้เขาพาไปยังวัดที่เกิดเหตุหน่อยพอไปถึงก็เข้าไปถามพระในวัดว่าแถวนี้เคยมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าอุบัติเหตุที่รถคันนั้นชนยายหลานคือจุดก่อนที่เป็นทางโค้งหักศอกที่คุณโจ้ขับชนกำแพงพอดีซึ่งพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับขนลุกเพราะมันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเหมือนว่าวิญญาณของยายหลานคู่นั้นจะเห็นรถคันที่เคยชนพวกเขาแล้วก็เข้ามาหลอกคุณโจ้ได้ถามแฟนเขาว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุแฟนเขาเป็นอะไรทำไมถึงกรีดร้องแล้วก็ก้มกอดลูกอยู่แบบนั้นแฟนเขาก็เล่าว่าตอนที่เธอกรีดร้องเธอเห็นเด็กคนหนึ่งวิ่งมาอยู่ข้างๆกระจกซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่ๆที่เด็กเล็กๆจะวิ่งมาเทียบกับรถยนต์ได้แล้วพอเด็กคนนั้นวิ่งเลยหน้ารถไปหน้าของเด็กคนนั้นก็หันมาที่เธอแต่หันมาแค่หัวในขณะที่ตัวยังวิ่งนำหน้ารถไปเธอเห็นแบบนั้นก็ตกใจจนกรีดร้องออกมาแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นคุณโจ้ก็ต้องยอมขายรถคันนั้นทิ้งไปเลยในราคาที่ถูกมากๆแต่เขาก็ต้องยอมเพราะกลัวว่าจะเจอเหตุการณ์หลอนๆแบบนี้อีกและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโจ้ได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ